สวัสดีครับผมนายยุทธภูมิบุญส่งประเสริฐรหัส540610468เป็นนักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์สาขาเครื่องกลมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับซึ่งในคลิปนี้ผมจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์แมคคาทรอนิกส์ที่ผมได้ประดิษฐ์ขึ้นนะครับนี่ก็คือหุ่นยนต์ถูพื้นสั่งเปิดใช้งานด้วยเสียงนะครับคราวนี้มาดูรายละเอียดสิ่งประดิษฐ์ที่ผมได้ประดิษฐ์ขึ้นมาเลยนะครับและนี่ก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ผมได้ประดิษฐ์ขึ้นมานะครับซึ่งหน้าภายนอกของสิ่งประดิษฐ์ที่ผมประดิษฐ์ขึ้นนะครับทำมาจากอะคริลิกใสนะครับโดยตัวหุ่นจะเคลื่อนที่ด้วยล้อ2ล้อนะครับซึ่งติดอยู่ทั้งข้างซ้ายและข้างขวานะครับเราจะขับเคลื่อนล้อด้วยมอเตอร์ที่รูกลมๆนี้มีไว้สำหรับใส่อุปกรณ์ถูพื้นนะครับหลักการทำงานของตัวหุ่นนะครับจะอาศัยเซ็นเซอร์หลัก2ตัวนะครับโดยเซ็นเซอร์ตัวแรกคือเซ็นเซอร์เป็น High Sensitive Microphone นะครับและเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งคือเซ็นเซอร์วัดระยะห่างนะครับซึ่งในหุ่นตัวนี้จะใช้ Ultrasonic Sensor ซึ่งโดยหลักการทำงานของตัวหุ่นนะครับเมื่อหุ่นได้รับเสียงนะครับซึ่งเสียงใช้เป็นเสียงตบมือนะครับระบบของหุ่นก็จะเริ่มทำงานนะครับโดยมอเตอร์ทั้ง2จะเริ่มหมุนนะครับและเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับซึ่งเมื่อหุ่นเคลื่อนที่ไปเจอกับสิ่งกีดขวางเป็นระยะห่างตามที่ได้กำหนดไว้นะครับหุ่นจะหยุดเคลื่อนที่นะครับและเซอร์โวมอเตอร์จะทำงานให้อุลตราโซนิกเก็บค่าบริเวณด้านหน้าของตัวหุ่นตั้งแต่0องศาถึง180องศาเพื่อใช้ในการกำหนดทิศทางในการเคลื่อนที่ครั้งต่อไปเราไปชมคลิปทดสอบเบื้องต้นของสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้กันเลยนะครับผมก็ขอจบการนำเสนอสิ่งประดิษฐ์แมคคาทรอนิกส์ของผมเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ